สวัสดีครับท่านใดที่กำลังต้องการที่จะดูกล้อง V-Star Cam ทุกรุ่นผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผมมีวิธีที่จะดูมาแนะนำจริงๆก็เป็นการดูโดยแอป Ocam นี่แหละครับก่อนหน้านี้ผมใช้แอป iPhone นะแอป iPhone ก็จะดูได้เฉพาะบางรุ่นที่เห็นในแอป iPhone เท่านั้นเองนะครับจริงๆแล้วแอป iPhone ดูได้เยอะดูกล้องประเภทที่เป็นแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับแต่พอที่จะเอามาดูบน iPhone บน PC ก็จะเห็นบางตัวนะครับบางตัวมันดูไม่ได้นะมันไม่ compatible นะครับฉะนั้นคุณจะต้องใช้แอป Ocam Pro สามารถที่จะดาวน์โหลด Ocam Pro ได้โดยการค้นหาผ่าน Google นะครับ Ocam Pro PC แบบนี้เลยครับ Search ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับคุณก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ดาวน์โหลดผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์จากนั้นคุณก็จะได้ไฟล์มานะครับเป็นไฟล์ Ocam Pro for PC 1.3.3.32.zip แบบนี้แตกซิปออกมาครับก็จะได้ไฟล์ install เป็นแบบนี้นะ PC Ocam เวอร์ชันนี้ exe นะครับจากนั้นก็ติดตั้งดับเบิลคลิกหรือ enter ติดตั้งเลยครับแล้วก็เล็กๆอย่างเดียวเลยนะพอ next จนสุดแล้วคุณก็จะได้แอป Ocam เป็นไอคอนมานะครับก็คือตัวนี้แอป Ocam ที่คุณเห็นอยู่นี่ก็สามารถที่จะเปิดบน PC ได้ตามปกตินะครับโดยที่ลักษณะการออกแบบเขาก็จะเป็นฐานข้อมูลเดียวกันกับ iPhone นะสามารถเปิดใช้งานได้เลยไอคอนก็เป็นลักษณะคล้ายๆ Ocam บนมือถือนั่นเองนะครับดูเหมือนว่าเขาจะติดตั้งลงโฟลเดอร์เดียวกันกับ iPhone นะเบื้องหลังเป็นแอป iPhone นั่นเองแต่ดูเหมือนว่าจะมีบางส่วนที่เป็น Ocam นะครับจากนั้นก็ล็อกอินหลังจากที่คุณเข้ามาก็จะเห็นกล้องทั้งหมดแบบนี้นะครับผมก็ขยายให้ดูเล็กๆนะเพราะว่าอาจจะต้องขอให้เห็นรายละเอียดเฉพาะบางอย่างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับจริงๆคือกล้องทั้งหมดของผมเลยนะนี่คือกล้องเพจแรกนะครับก็จะมีเพจที่2ด้วยนะเพจถัดไปนะครับนี่ก็เป็นชุดที่2นะครับที่ไม่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นออฟไลน์นะสังเกตดูพอออฟไลน์เขาก็จะไม่โชว์แต่ตัวที่โชว์อยู่ก็คือจะมีทั้งหมดเลยนะจะเป็นกล้องโซลาร์เซลล์อยู่ในรถหน้าหลังโชว์หมดเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าครบนะครับแอป Ocam สามารถโชว์กล้องได้ทั้งหมดเลยนี่คือเยี่ยมมากๆ iPhone ยังไม่โชว์ขนาดนี้นะครับแต่พอเป็นแอป Ocam on PC เนี่ยสามารถโชว์ได้ทั้งหมดจริงๆบน PC สามารถใช้งานได้2แอปเท่านั้นจะมีแอป iPhone แล้วก็มีแอป Ocam นะครับ Ocam ก็จะเป็นตัวที่พัฒนาต่อเนื่องมาจาก iPhone ดูเหมือนเขาจะคุยกันหลังบ้านแล้วก่อนหน้านี้เขาก็จะไม่เชื่อมต่อกันแต่ตอนนี้เชื่อมต่อกันแล้วเป็นข้อมูลชุดเดียวกันแล้วนะครับคุณสามารถใช้แอปไหนก็ได้บนมือถือ iPhone Ocam หรือ V-Star Cam Ultra ก็จะเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับสามารถที่จะควบคุมได้ทั้งหมดเวลาเปลี่ยนชื่อกล้องที่แอปไหนก็จะเห็นเหมือนกันรอซิงค์สักครู่เปิดแอปไหนก็จะเป็นชื่อเดียวกันนะครับผมก็รู้สึกว่าโอเคมากๆตัวนี้คือผมเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วนะพอเป็นภาษาไทยเขาก็จะเป็นตัวเครื่องหมายคำถามนะครับเต็มไปหมดเลยผมทยอยเปลี่ยนเป็นตัวภาษาอังกฤษหมดแล้วก็สามารถโชว์ได้นะครับเวลาดูผ่านแอปOcam บนมือถือพอเป็นชื่อภาษาอังกฤษมันก็จะถือว่าดูสะดวกแล้วก็ดูง่ายด้วยนะครับจริงๆได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะก็เอามาฝากประมาณนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับส่วนตัวผมมองว่าถ้าผมจะดูผ่านคอมเนี่ยผมดูผ่านแอป Ocam แล้วตอนนี้ต้องถือว่าโอเคไม่มีโฆษณานะแบบนี้เลยถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับเปิดโชว์ไว้แบบนี้ก็เข้าใจว่ามันอาจจะมีกินทราฟฟิกบ้างนิดหน่อยแต่ก็ดูชั่วคราวสามารถที่จะดูกล้องได้ทั้งหมดพรึบเดียวก็เช็คกล้องง่ายดีครับเอามาฝากประมาณนี้ท่านใดที่ติดตั้งแล้วมีปัญหาหรือใช้งานไม่ได้ก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับจริงๆการติดตั้งแอป Ocam on PC เนี่ยง่ายมากนะครับสามารถใช้งานได้ดีสะดวกด้วยแนะนำเลยครับท่านใดที่ใช้กล้อง V-Star Cam เยอะๆก็แอปนี้ดูผ่านคอมพิวเตอร์เวลาที่คุณเปิดคอมแล้วคุณเช็คกล้องง่ายดีมากๆเลยนะครับ